ต้นบักฮุ่งค่ะเพื่อนๆต้นบักฮุ่งขึ้นมาหลายเลยค่ะช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะต้นบักฮุ่งเวลากินกับยายไนมันไปนะคะแล้วก็เห็นต้นเบี้ยน้อยๆก็เอามาปลูกนะคะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นไนมันเนาะกินไนแล้วก็ว่านไปนะคะว่านไปก็เกิดมาเดี๋ยวช่วงเกี่ยวเข่านะคะประมาณเกี่ยวเข่าก็ได้กินน้อยแล้วนะคะแต่ว่าถ้าฝนตกลงมาอาจจะโค่นนะคะเพื่อนๆหาไม้นะคะมาเสียบไว้นะคะไม้มาเสียบมามัดไว้บ่อยต้นบักฮุ่งล่มนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะออกดอกแล้วก็ออกน้อยนะคะนี่ต้นสูงๆก็มีนะคะมะละกอนะคะทำส้มตำอร่อยนะคะบักฮุ่งมีหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆแขกดำนะคะแขกนวลฮ้อนแล่นนะคะกินสุกก็มีนะคะแล้วก็ตำส้มตำนะคะบักฮุ่งดำเนินนะคะเพื่อนๆกรอบๆนะคะเพื่อนๆนี่ใบก็กินได้นะคะใบบักฮุ่งยอดก็กินได้นะคะ